ำที่วางมือถือจากแกนกระดาษทิชชู่เริ่มแรกก็พับแกนกระดาษทิชชู่ให้แบนนะครับ แล้วก็วัดจากหาเท่าไหร่ครับประมาณ9 เซนความยาวความสูง9 เซนก็ให้หาเศษ1/3นะครับก็3 เซนจากพื้นนะครับ3 เซนแล้วก็วัดจากฐานนะครับเท่าไหร่7 เซนก็ครึ่งหนึ่งก็3.5แล้วก็ตีเส้นนะครับตีเส้นมาตรงๆเลยครับทั้ง2 เส้นให้มาบรรจบกันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ลากจากจุดมุมนี้นะครับไปตรงมุมด้านบนเป็นอย่างนี้นะครับแล้วจากนั้นก็ลากลงมานิดนึงอีกเส้นหนึ่งก็วัดจากความหนาของมือถือนะครับมือถืออันนี้ประมาณ8 มิลลิเมตรก็เผื่อหน่อยประมาณ1 เซนวัดจากจุดตรงนี้มาตรงนี้1 เซนนะครับเป็นความหนาของมือถืออย่างนี้นะครับแล้วก็ทำการตัดครับตัดทำเส้นนี้ครับตัดลงไปจุดที่เราขีดนี่นะครับตรงนี้ก็ตัดตรงนี้นะครับตัดขาดเลยนะครับตรงนี้ก็ตัดลงมาก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะครับตรงนี้ก็ตัดด้วยนะครับนี่ตัดแล้วก็พับเกล็ดนะครับแล้วก็ขยายออกมาให้มันกลมๆเหมือนเดิมแล้วก็ลองวางดูครับนี่ครับก็ได้เป็นที่วางโทรศัพท์แล้วนี่ล้มนะครับถ้าล้มเราก็ตัดตรงนี้ให้ลึกๆหน่อยให้วางได้พับลงไปให้มีช่องลึกหน่อยแล้วก็ทำให้กลมๆเหมือนเดิมแล้วก็ลองวางดูแนวนอนแนวตั้งเป็นไงครับ